วิธีหัดอ่านและผันเสียงโดยดูจากพินอินเอียอายเอยเอาชื่อเจอเจอชื่อไอใจชื่อเอยเจยชื่อเอาเจ้าชื่อเชอชื่อไอชัยชื่อเอาเช้าสื่อเสือเสือไอใส่เสือเอาสาวขีดตรงนั้นหาย